สวัสดีครับทุกคนครับก็วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังแบบทุกคนที่เขามาเล่าที่นี่เนาะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องที่อยากจะมาแชร์วันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่หลายคนอยากรู้ครับก็คือผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเริ่มต้นชีวิตจากการเป็นฟรีแลนซ์หลายๆคนอย่างผมอะเริ่มต้นจากฟรีแลนซ์คือฟรีแลนซ์เป็นอะไรที่ดีมากอะเพราะคุณไม่จำเป็นต้องทำอยู่เข้าออฟฟิศไม่จำเป็นต้องทำอะไรตามกฎระเบียบเราทำตามที่เราต้องการแล้วเราทำเหมือนคนทำเขาเรียกว่าอะไรเดียเราทำเหมือนกับคนที่ทำงานเป็นช่วงฤดูอะเหมือนฤดูปลูกแล้วก็ไปปลูกเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็พักผ่อนนอนอะเพราะนั้นอาชีพฟรีแลนซ์เป็นอาชีพที่ชอบอะรู้สึกว่ามันดีจังเลยอะแต่จนกระทั่งวันหนึ่งอะรู้สึกว่าถ้าเราเป็นแค่ฟรีแลนซ์อะไอ้สิ่งที่เราอยากทำอะความฝันความต้องการเราอะมันจะช้าไปคิดออกไหมฮะเพราะว่าเวลาคุณเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยคือคุณทำได้แค่ทีละอย่างเช่นคุณกำกับงาน1เรื่องคุณโดนไปละ3เดือนคุณกำกับโฆษณา1ตัวคุณโดนอีก2เดือนรู้สึกว่าแบบเราใช้ศักยภาพเราได้ไม่เต็มที่อะความฝันเรายังไปไม่ไกลอะถ้ามันมีบริษัทมันคงไปได้ไกลกว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของการมาทำเป็นบริษัทแล้วการทำจากคนคนเดียวไปทำเป็นบริษัทมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องทำเยอะมากสมัยก่อนเราเป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหมฮะก็คือรับสายเองทำงานด้านเดียวจบเลยพอเป็นบริษัทปุ๊บวันแรกคือเหมือนเราต้องเป็นคน10คนวันต่อมาเช้าวันต่อมาเรากลายเป็นคน10คนเริ่มจากมีคนโทรมาฮัลโหลบริษัทกิกเกอร์ไนท์ใช่ไหมครับใช่ครับนี่เรียนสายใครครับผมชื่อโค้ดครับเป็นคนขายงานครับผมมีงานนี้ได้ครับเดี๋ยวผมส่งให้นะครับเดี๋ยวให้ AE ตามมาได้ครับเดี๋ยวผมให้ AE ตามให้นะครับเราก็ต้องกลับไปทำเอกสารเอง ทำเองโดยที่เขาไม่รู้ว่าจริงก็เป็นเรานะที่เอาเอกสารส่งให้เขาอะเสร็จเราก็ต้องไปประชุมเองไปตัวคนเดียวซึ่งเอาละพอไปจากประชุมปกติฟรีแลนซ์ไปคนเดียวได้ฮะพอมันเป็นบริษัทอะมันดูไม่น่าเชื่อถือคิดว่าบอกว่าเราก็ต้องแบบโทรหาเพื่อนที่เป็นฟรีแลนซ์อีกคนอะเป็นเพื่อนผู้หญิงเฮ้ยอาทิตย์หน้าว่างปะไปประชุมเป็นเพื่อนหน่อยดิทำเป็น AE แล้วกันเป็น AE เดี๋ยวนี้เป็นCreative Producer ไปรับงานด้วยกันก็ไปเลยครับไปบริษัทเขาเข้าไปปุ๊บนั่งรออยู่มีอยู่2คนโปรเจกต์ราคาแบบหลายล้านอะแต่ไปนั่งอยู่2คนแล้วเป็นคนอายุประมาณ20กว่าตอนเด็กๆเขาก็จะมากันกี่คนครับ2คนครับพอดีทำไมมากันแค่2คนเหรอครับทีมคนอื่นเขาติดครับว่ามาเท่านี้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรับบรีฟได้ให้ทีมจัดการต่อก็ไปนั่งคุยซึ่งช่วงแรกการที่คุณไปนั่งฟังปุ๊บคุณกลับมาทำงานเขาก็จะถามต่อว่าเดี๋ยวตรงนี้ติดต่อแผนกไหนตรงนั้นติดต่อเบอร์อะไรน้องสาวเพื่อนสนิททุกคนถูกใช้ในจุดที่ต่างๆกันอะไรเงี้ยนั่นคือจุดเริ่มต้นแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับการทำบริษัทเนี่ยเหมือนคุณต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนปกติสมมติเราเป็นแค่ครีเอทีฟเราก็ทำงานครีเอทีฟไปเราเป็นคนชอบกำกับเราก็กำกับงานไปเราทำแค่นั้นแต่พอเมื่อคุณต้องทำบริษัทเนี่ยคุณต้องเรียนรู้ในการทำงานขายคุณต้องทำเอกสารคุณต้องมาเจองานแบบ PowerPoint Excel ซึ่งคุณไม่เคยทำมาก่อนไอ้เรื่องนั้นก็ว่าแย่แล้วนะฮะตอนออกกองโอเคคุณอาจจะรวบรวมเพื่อนฟรีแลนซ์คุณมาช่วยงานได้อันนั้นไม่มีปัญหาอะไรแต่คุณต้องมาเจอเรื่องบัญชีครับคุณต้องมาเจอบัญชีที่คุณหนีมาทั้งชีวิตคุณต้องมาเจอการบริหารจัดการเงินสดเงินสดอย่างวันนี้อาจจะออกกองละปกติเราฟรีแลนซ์รับแต่เงินสดครับไปได้เงินจบแล้วเต็มที่คือบริษัทนั้นจ่ายเงินเราช้าถูกไหม3 เดือน4 เดือนจ่ายช้าแต่นี่คือยิ่งคุณขายงานได้เยอะคุณขายงานโปรเจกต์5 ล้านได้คุณต้องมีเงินสด 2-3 ล้านในการทำงานนะเอาละกลายเป็นยิ่งขายได้เยอะแล้วเงินมันมาจากไหนมันก็ต้องมีความรู้ใหม่ๆในการบริหารเงินสดอีกจากนั้นไม่พอก็ต้องมานั่งเคลียร์กับฝ่ายบัญชีทำเอกสารปิดเล่มทำอะไรต่างๆนานาพอคุณทำยอดได้มากขึ้นคุณก็ต้องไปคุยสัมภาระอีกมีความรู้ใหม่ๆเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นที่อยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังก็คือถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์อยู่เป็นฟรีแลนซ์ต่อไปนะครับ พูดเล่นนะฮะถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์อยู่แล้วคุณเริ่มคิดอยากจะเปิดบริษัทคำแนะนำคือจงศึกษาก่อนว่าบริษัทประกอบด้วยอะไรบ้างต้องมีคนกี่คนครับมันไม่ยากหรอกครับคุณทำได้แน่นอนแต่ผมอยากให้คุณศึกษาก่อนอย่าทำแบบผมเลยคือเริ่มต้นแบบงูปลาสุดท้ายก็ต้องมานั่งรื้อระบบทำอะไรผิดพลาดหลายอย่างนะครับแล้วก็ยังไงข้อดีของแต่ละที่ก็เป็นยังไงข้อดีแต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันนะครับอย่างการเป็นบริษัทก็ทำให้ความฝันคุณไปได้เร็วขึ้นคุณมีมืออาชีพมาช่วยงานคุณมากขึ้นสุดท้ายคุณจะเลือกทางไหนมันก็แล้วแต่คุณแล้วล่ะครับ